เรียนท่านประธานจัดงานมหกรรมการเงินมันนี่เอ็กซ์โปคุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์ท่านปลัดกระทรวงการคลังคุณลาวรรณแสงสนิทนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยดร.ลุงมัลลิกามาสนะครับรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐคุณวิทัยรัตนากรนายกสมาคมประกันวินาศภัยดร.สมพรสืบทวีกุลนายกสมาคมประกันชีวิตไทยคุณนุสราอัศกุลนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนคุณชวินดาหาธนกุลสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมใช้เวลาสักนิดในการที่จะแนะนำว่ามีใครมางานนี้บ้างนะครับท่านจะเห็นว่าครบหมดนะครับทั้งตลาดเงินตลาดทุนสถาบันการเงินเอกชนสถาบันการเงินพาณิชย์สถาบันการเงินภาครัฐประกันภัยทั้งประกันชีวิตประกันวินาศภัยมาครบถ้วนนะครับทั้งธุรกิจนอนแบงค์ด้วยนะครับดังนั้นจะเห็นว่าทุกอย่างมาครบแล้วเมื่อมาดูในงานแล้วเนี่ยนะครับใช้คำว่าวันนี้ resilient wealth นะครับแปลว่าต้องการความมั่งคั่งมั่นคงนะครับอย่างที่เรานึกได้อย่างที่เราอยากได้หรือมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่เราจะจัดได้นะครับเพราะนั้นก็แปลว่าทั้งหมดนี้มีองค์ประกอบครบที่จะให้ท่านสามารถได้สิ่งเหล่านั้นแล้วก็เพราะทำไมถึงจะต้องเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับทุกๆคนจะต้องมีการจัดทัพของตัวเองจัดพอร์ตโฟลิโอตัวเองจัดวิธีการบริหารความมั่งคั่งของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็งานนี้แหละครับคือจะได้ทีนี้เพื่อจะให้เห็นว่างานนี้ได้รับความสนใจอย่างไรนะครับก็เห็นความยิ่งใหญ่ของการจัดงานปีนี้เป็นปีที่2025แสดงว่าเริ่มจัดมาตั้งแต่2001นะครับคงจะได้ยินแล้วนะครับว่ามีคนมาร่วมงานเนี่ยนะครับมากกว่า14ล้านคนแล้วก็เม็ดเงินที่เข้ามานะครับในนี้ตลอดเวลา24ปีที่ผ่านมาก็มีจำนวนถึง 1.4 ล้านนะครับจำนวนเยอะมากนะครับสำหรับงานนี้เนี่ยผมได้ยินว่านะครับน่าจะมีเงินสะพัดอยู่ประมาณใกล้ๆ 25,000 ล้านก็แปลว่าเป็นงานที่คนสนใจนะครับที่จะมานอกจากจะสนใจให้เขามาแล้วเนี่ยการที่มีองค์ประกอบเยอะๆเนี่ยเท่ากับเราได้มีการอัปเดตนะครับมีการดูว่าตลาดเงินตลาดทุนตราสารใหม่ๆอินสตูเมนต์ใหม่ๆเครื่องมือใหม่ๆมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็สามารถที่จะได้เรียนรู้จากงานครั้งนี้ด้วยนะครับทีนี้เพื่อจะให้เห็นว่างานครั้งนี้จะประสบความสำเร็จและใหญ่โตมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่มีการธุรกรรมมากขึ้นการมีการทำธุรกรรมมากขึ้นก็แปลว่าประเทศต้องมีความมั่งคั่งคำถามที่ดีก็คือว่าเรามีความเชื่อมั่นอย่างไรว่าประเทศไทยเราจะเดินไปสู่ความมั่งคั่งหลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะพูดว่าที่ผ่านมาเราก็ยังดูดีแต่ว่าไม่ได้มั่งคั่งอย่างที่ทุกคนหวังโดยทุกคนก็ไปดูที่ตัวเลขการเจริญเติบโตในช่วงกว่า10ปีที่ผ่านมานะครับแล้วทุกคนก็บอกว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราไม่พร้อมที่จะมั่งคั่งทีนี้ผมก็ขออนุญาตพูดนะครับในฐานะตัวแทนของรัฐบาลไทยซึ่งดูวันนี้เราก็เห็นปัญหาเช่นเดียวกับที่ท่านเห็นนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนทุกคนเห็นปัญหาคล้ายๆกันเราเข้าใจปัญหาแต่ว่าเราไม่มีความมั่นใจว่าปัญหาเหล่านั้นจะถูกแก้ไขจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนนะครับที่จะมีความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศหรือแม้กระทั่งภัยพิบัตินะครับผมถือว่าเราอยู่ในเขตที่ปลอดภัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเรามีองค์ประกอบที่ครบเรามีประชากรที่มีคุณสมบัติที่ต่างจากประเทศอื่นนะครับ
ราะฉะนั้นในงานชนิดบางอุตสาหกรรมเนี่ยไม่มีใครสู้เราได้เพราะฉะนั้นเรามีความพร้อมแต่เราขาดอะไรหลายๆอย่างก็บอกว่าเราขาดปัญหาเชิงโครงสร้างผมก็อยากจะเล่าเรื่องคำว่าปัญหาเชิงโครงสร้างหมายถึงอะไรนะครับในมุมมองของผมก็แล้วกันผมเพียงแต่จะคิดว่าประเทศนี้เมื่อมีความพร้อมอย่างที่บอกมาเนี่ยความพร้อมของเราคืออะไรครับถ้าเราจะมองดูแล้วปัญหาเชิงโครงสร้างก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีสิ่งที่เราจะต้องทำให้มันเกิดเพื่อสนับสนุนสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดทีนี้ในมุมมองของประเทศไทยอยู่ที่นี้เนี่ยนะครับเมื่อเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลา 10-20 ปีที่ผ่านมาเราจะเดินไปสู่สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องตั้งเป้าไว้เลยครับจากนี้ไป10 20หรือ30ปีเนี่ยเราอยากจะเห็นประเทศไทยเป็นอะไรเรามีจุดแข็งอะไรเราต้องเดินไปสู่จุดนั้นให้ได้งั้นถ้าผมมานั่งดูนะครับก็มี2ทางนะครับสายเทคโนโลยีเป็นสายที่เราก็ใฝ่ฝันทุกคนก็อยากใฝ่ฝันที่จะได้แต่ในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันจะต้องประกอบได้หลายอย่างครับองค์ประกอบของการที่เราสนับสนุนให้เรามีประชากรที่รักแนวคิดนี้รักเทคโนโลยีการศึกษาสนับสนุนอย่างนั้นมีที่ให้ฝึกงานมีสนามให้ทดลองมีตลาดที่เราเข้าใจเราถึงไปได้วันนี้เราเริ่มนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาหลังปี 2010 สตาร์ทอัพมาเยอะดังนั้นจะเรียกว่าเราตามไม่ทันก็ได้แต่จะเรียกว่าเป็นจังหวะที่เราจะเริ่มพร้อมกับเขาก็ได้ถึงแม้จะช้ากันก็ไม่ได้ช้ากว่ากัน30 ปีละอาจจะช้ากว่ากัน5 ปีบวกลบนะครับดังนั้นจะเห็นว่าในอุตสาหกรรมต่างๆสายเทคโนโลยีเนี่ยเราก็มุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายนวัตกรรมที่เกี่ยวกับยานยนต์เพราะว่าเราเคยยิ่งใหญ่ในยานยนต์เป็นอันดับ10ของโลกนะครับวันนี้เราก็มาที่รถที่เป็นยานยนต์แต่แน่นอนครับในช่วง5 ปี10 ปีนี้เรายังเดินในลักษณะที่เรียก dual path ดังนั้นที่เห็นว่าตลาดยานยนต์เราก็จะมีทั้ง EV ทั้ง Hybrid Plug-in Hybrid หรือนวัตกรรมใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะมีนะครับก็เป็นสิ่งที่โลกกำลังเดินไปสู่สิ่งเหล่านั้นเรากำลังจะสร้างบางสิ่งสังอย่างที่จะทำให้โลโก้ซัพพลายหรือจะทำให้โลโก้คอนเทนต์ของเราเนี่ยเดินคู่ไปกับสิ่งที่เรานำเข้ามานั้นจะเห็นว่าเราเคยทำสิ่งเหล่านี้มาแล้วเมื่อ65 ปีที่แล้วในช่วงที่ยานยนต์จากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยเราก็ได้สร้างสิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งแล้วเรามีโลโก้ซัพพลายเรามีซับคอนแทคเตอร์นะครับที่มีความสามารถเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ให้บริการภายในประเทศวันนี้เรากำลังจะดึงนะครับโลโก้ซัพพลายนี้ซึ่งมีความเก่งและเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับซึ่งมีบริษัทที่เก่งๆวันนี้อยู่ในลิสต์ถึง300 กว่าแห่งนะครับที่มีความสามารถนี้ที่จะตอบสนองโลโก้ซัพพลายและพร้อมที่จะออกตลาดโลกวันนี้งานแมทชิ่งเกิดนะครับเราก็จะขอให้บริษัทที่เข้ามาลงทุนรายนี้ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์นะครับพยายามสร้างโลโก้ซัพพลายนะครับที่เป็นบริษัทไทยที่จะสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ในสายอิเล็กทรอนิกส์ก็เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆซึ่งเราอาจจะเดินช้ากว่าประเทศอื่นมาแต่วันนี้มาแล้วด้วยโลเคชันนะครับขายดิจิทัลเนี่ยมาเมืองไทยเยอะนะครับเซมิคอนดักเตอร์มาแต่หลายแห่งมาในระดับกลางน้ำมีบางบริษัทก็อยากจะมาเริ่มตั้งแต่กลางน้ำต้นน้ำก็มีนะครับตั้งแต่ระดับดีไซน์ขึ้นไปเราก็พยายามให้ดึง R&D ขึ้นมานะเพราะนั้นการสร้างคนที่มาดังนั้นสิ่งที่ผมได้เรียนให้ทราบมาเนี่ยนะครับเรามีการดูอยู่นะครับในสิ่งที่จะทำให้สายเทคโนโลยีเนี่ยเราไปสู่สิ่งนั้นก็แปลว่ามีความพร้อมเรื่องอุตสาหกรรมที่เขาบูมมามีความพร้อมของผู้ประกอบการและมีความพร้อมของขีดความสามารถของเด็กไทยเยาวชนไทยอายุที่ต่ำกว่า30ลงมานะครับพร้อมที่จะตอบสนองสิ่งเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างนั้นก็คือว่าทำทีนี้ในส่วนที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นของเราอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะเรียนนะครับวันนี้รัฐบาลก็เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนกันถ้าเราดูเข้าไปเจริญเติบโตแล้วเราจะพบว่าที่ผ่านมาเราเจริญเติบโตด้วยภาคอุตสาหกรรมใกล้ๆ 40% แต่ 40% ก็ตามนะครับแต่ value added ที่เราได้เนี่ยมันไม่เป็นไปตาม 40% นั้นหรอกครับเพราะว่าเรายังเป็นประเทศที่อยู่ในระดับที่ตอบสนองเฉพาะในตลาดในประเทศแต่ถ้ามาดูภาคเกษตรบ้างละครับเมื่อก่อน 11% ครับวันนี้ไม่ถึง 10 แล้วครับอยู่ระดับ 8% บวกลบขณะที่เกษตรกรรมเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมด300 กว่าล้านไร่แต่เรามีพื้นที่ที่ใช้เพื่อการเกษตรมากกว่า100 ล้านไร่แปลว่าพื้นที่เกือบ 35% นะครับแต่ว่าตอบสนองเพียงแค่ 8% เท่านั้นเอง
ในขณะที่เรามีคนที่ประกอบอาชีพเนี่ยภาคเกษตรกรรมและชาวสวนเนี่ยอยู่ใกล้ๆ30 ล้านคนรวมทั้งครอบครัวด้วยตอบสนองเพียงแค่ 8% ของ GDP แปลว่าเซกเตอร์เนี่ยมันต่ำเกินไปถ้าถามผมวันนี้ผมอยากเห็นอะไรผมก็อยากเห็น 30% นะครับมีส่วน 30%ดังนั้นการที่จะก้าวจาก 8% เป็น 30% เราก็ต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอาทิเช่นยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเรามีเซกเตอร์ใหญ่ๆนะครับทั้งภาคเกษตรและภาคสวนเอาสินค้า5ตัวที่เราปลูกบริโภคภายในและส่งออกผมจะยกตัวอย่างทั้ง2ตัวท่านประธานอนุญาตให้ผมได้พูดนะครับในวันนี้เพื่อสร้างความมั่นใจนำไปสู่ความมั่งคั่งอะไรก็ตามครับที่เราทำแล้วเราตอบสนองภายในประเทศและเราส่งออกเมื่อครู่ผมได้พูดแล้วสิ่งที่ส่งออกเนี้ยจะต้องมี value added คำว่ามี value added แปลว่าอะไรครับแปลว่าตลาดราคาที่เราส่งออกต้องดึงต้องแข่งขันได้2ราคานั้นสู้ต่างประเทศได้2ราคานั้นเป็นราคาที่สูงกว่าต้นทุนที่เราผลิตในประเทศอย่างมีสาระสำคัญดังนั้นท่านจะเห็นว่าข้าวที่เราส่งออกเนี่ยเมื่อก่อนเราส่งออกตันละ 30,000 หรือกิโลละ30 บาทบวกลบข้าวบางพันเนี่ยเราก็ส่งออกประมาณ 25,000 20,000 วันนี้มีคู่แข่งมาเยอะครับข้าวบางชนิดเนี่ยเขาส่งออกแค่ตันละ 20,000 หรือกิโลละ20 บาทแปลว่าราคามันลงมาเหลือข้าวบางชนิดเท่านั้นเองก็แปลว่าขนาดที่เราส่งออก 20,000 แล้วก็มาดูว่ามี value added ไหมอันนี้ข้าวคำว่าตันละ20,000เนี่ยแปลว่ากิโลละ20 บาทถ้าตีความถ้าท่านปลูกข้าวด้วย productivity ในเมืองไทยเนี่ย1กิโล1ตันเนี่ยท่านใช้เนื้อที่4ไร่แปลว่าท่านใช้เนื้อที่4ไร่เพื่อให้ได้ 20,000 บาทต้นทุนของชาวนาไร่หนึ่งก็เกือบ 5,000 แล้วครับ 4,000 ละก็แปลว่าท่านส่งออกด้วย 20,000 นะครับต้นทุนที่ปลูกถึงโรงสีเนี่ยก็เกือบ 20,000 ละเมื่อบวกโรงสีแล้วจะเหลืออะไรครับดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่คนส่วนใหญ่เกือบ28 ล้านคนหรือ30 ล้านคนของประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะที่ต้นทุนสูงกว่ามูลค่าที่เขาได้มันมีวิธีทำ2 วิธีแหละครับก็คือทำให้ต้นทุนลดลงอันนี้ก็คือทำเรื่อง productivity นี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างหนึ่งว่าทำอย่างไรจะทำให้ต้นทุนลดลงต้องโซนนิ่งไหมต้องมีน้ำไหมน้ำไม่ท่วมไหมน้ำไม่แล้งไหมพันธุ์ดีไหมปุ๋ยชนิดใดปุ๋ยออร์แกนิกบ้างไหมเป็นต้นนั่นคือปัญหาเชิงโครงสร้างที่จะต้องทำเพื่อจะทำให้พื้นที่ปลูกที่มีอยู่เนี่ยได้เพิ่มขึ้นดังนั้นการก็ขนาดเดียวกันก็ต้องลดพื้นที่ปลูกซึ่งแข่งขันไม่ได้เพื่อไปทำอย่างอื่นนั่นคือปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นบางชนิดแล้วเราส่งออกไปซึ่งราคานี้ต่ำกว่าต้นทุนก็แปลว่าเราไม่มีดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าคนส่วนมากเนี่ยนะครับอยู่ในฐานะที่จะต้องมาขอเงินอุดหนุนจากภาครัฐการขอเงินอุดหนุนจากภาครัฐแปลว่าอะไรครับก็นำเอาภาษีที่เก็บจากทุกท่านในที่นี้แหละครับมาไว้ตรงกลางแล้วแบ่งส่วนหนึ่งกลับไปก็ทำให้ไม่มีเงินที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นๆในเชิงการลงทุนและแก้ปัญหาดังนั้นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาในสิ่งนี้ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้นะครับเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นเพราะว่าถ้าเราจะอยู่ในตลาดโลกแล้วเราจะต้องสู้กับตลาดโลกให้ได้นี่ก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างดังนั้นถ้าจะไม่แปลกใจแล้วครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในโลกเยอะนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่สหรัฐอเมริกานะครับท่านก็เข้าใจว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์ท่านก็มีการออกนโยบายซึ่งทำให้เราต้องแก้ปัญหาแต่ผมมองว่านั่นเป็นปัญหาและเป็นโอกาสครับที่เราจะแก้ไขตัวเองด้วยท่านคงได้ทราบข่าวนะครับเราก็ได้มีการยื่นข้อเสนอในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นวินวินวินโซลูชันสิ่งที่แก้ปัญหาเท่าที่เราเห็นโจทย์เบื้องต้นก่อนแล้วกันส่วนที่เป็นเรื่องสิ่งที่ให้เราทำก็คือเราส่งออกเข้าไปมากกว่านำเข้าจากอเมริกาเราก็ไปแก้ปัญหานั้นตัวที่1ก่อนถามว่าทำไมเราส่งออกมากจริงๆแล้วส่งออกมากเนี่ยอาจจะเป็นส่งออกมากที่มี value added ไม่เยอะข้อที่2ส่งออกนั้นอาจจะเป็นส่งออกจากประเทศของสหรัฐอเมริกาเองที่มาลงทุนในไทยและส่งออกเป็นต้นข้อ3อาจจะมีสินค้าสวมสิทธิ์แล้วมาส่งและส่งออกเราก็แก้ปัญหาเหล่านั้นให้ตรงจุดนั้นวิธีแก้ปัญหาเราก็แก้ให้ตรงจุดในแง่ของการส่งออกผมยังมองว่าที่เราว่าส่งออกเยอะเนี่ยยังน้อยไปเราควรจะส่งออกให้เยอะขึ้นไปอเมริกาขณะเดียวกันก็นำเข้าให้เยอะขึ้นถามว่าเรานำเข้าเยอะได้ไหมเมื่อเรามาพิจารณาตัวเองก็ปรากฏว่าเรามีสิ่งที่เราต้องนำเข้าและเราขาด
เราเป็นประเทศเกษตรกรท่านคงจะแปลกใจนะครับเราเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าเกษตรมากแห่งหนึ่งเมื่อก่อนเกษตรมีไว้เพื่อบริโภคเดี๋ยวนี้เกษตรมีไว้เพื่อแปรรูปดังนั้นเราจึงมีนำเข้าสินค้าเกษตรหลายชนิดเพื่อเข้ามาเพื่อแปรรูปและส่งออกดังนั้นนี่คือโอกาสครับที่เราจะนำเข้าจากประเทศที่หนึ่งมีสิ่งที่เราต้องการสองมีราคาที่แข่งขันได้สามเป็นสิ่งที่เรายังขาดอยู่เมื่อเราปิด3ช่องเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเป็นวินวินโซลูชันนะครับเพราะนั้นผมก็เลยเรียนให้ทราบว่าอันนี้ก็คือการที่เราแก้ปัญหาเพื่อจะเป็นการแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและมั่งคั่งในภาคของเกษตรด้วยในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เรายังไงก็ต้องการมันเป็นตัวที่แมทกันพอดีทุกวันนี้เราพึ่งพาพลังงานในเชิงของน้ำมันเนี่ย90%จากต่างประเทศน้ำมันที่เราใช้ทุกวันนี้ 90% เนี่ยอิมพอร์ตเข้ามาทั้งสิ้นก๊าซธรรมชาติที่เรานำเข้ามาเนี่ยวันนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับมากกว่า 50% นำเข้าดังนั้นคำถามก็ตอบว่าที่เรากำลังจะเจรจาอยู่นี้มีสินค้าที่เรานำเข้าราคาแข่งขันได้ไหมปรากฏว่าแข่งขันได้ครับราคาไม่ต่างกันหรืออาจจะถูกกว่าซะด้วยนะครับแต่สิ่งที่เราเคยนำเข้านี่คือวินวินที่หนึ่งเป็นต้นนะครับดังนั้นผมก็เลยทราบว่าสิ่งที่เราเกิดวิกฤตนี้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเต็มที่ไทมิ่งของการที่จะคุยกันก็มีอยู่แต่อย่างไรก็ดีครับผมเชื่อว่ายังไงซะทั้งโลกเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจสะดุดแน่นอนผมมีความมั่นใจครับว่าจากสิ่งเหล่านี้จะนำไปซึ่งรัฐบาลจะให้ความการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างมากขึ้นสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างสิ่งที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเรื่องโซนนิ่งไม่ว่าจะเรื่องน้ำไม่ว่าจะเรื่องโลจิสติกไม่ว่าจะเรื่องการอำนวยความสะดวกถ้าเรามาดูเครื่องจักรตัวที่สองของเราก็คือเรื่องการท่องเที่ยวเรามีปัญหาเรื่องโครงสร้างการท่องเที่ยวเยอะคนที่มาเที่ยวเมืองไทยมาอยู่เนี่ยไม่เกิน 4-5 วันแล้วครับคนมา 4-5 วันเนี่ยน้อยไปแปลว่าเรามีอะไรฮะเรามี destination ที่จะให้เขาอยู่น้อยดึงดูดความสนใจของรุ่นใหม่น้อยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมาแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเราคงคิดว่าคนเข้ามาเที่ยวเนี่ยคงอยากจะมาอยู่ตึกสูงๆนะครับคงจะมาอยู่ดูกินอาหารในโรงแรมแต่ไม่ใช่ครับเด็กรุ่นใหม่อายุต่ำกว่า30จากการเซอร์เวย์นะครับทุกคนที่ต้องการเข้ามาเรื่องอาหารเนี่ยเขาจะใช้เงินเนี่ยมากกว่า 60% เพื่ออาหารและอาหารที่เขาต้องการเนี่ยนะครับเขาต้องการอาหารโลคอลเป็นอันดับ1อาหารญี่ปุ่นและยุโรปเป็นอันดับ2และ3และเป็นอาหารที่เขาทานที่บ้านเป็นอันดับ4แปลว่าอะไรครับเราต้องตอบสนองให้ได้เขาอยากจะเห็นจริงๆเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า man made destination เนี่ยเราอาจจะต้องทำให้เหมาะกับสิ่งที่ต้องการจริงๆแล้วเรามีหลายแห่งนะครับท่านจะเห็นเลยนะครับเยาวราชสำเพ็งนั่นแหละครับคือ man made ชนิดหนึ่งเพียงแต่เราต้องรีโนเวทให้เข้านั่นก็คือกินใจนั่นก็คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างชนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะแคปเจอร์นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพไปได้ที่ผมยกตัวอย่างมานี้ก็คือหลายๆสิ่งนะครับที่รัฐบาลจะทำเพราะนั้นจะเห็นว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนถ่ายวิธีการใช้งบประมาณจากนี้ไปอย่างมีสาระสำคัญเพิ่มประสิทธิภาพใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มอีโคโนมีให้มากขึ้นผมก็ดีใจนะครับที่วันนี้เราเป็นประเทศที่ใช้ดิจิทัลมากที่สุดแห่งหนึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะนำเรื่องดิจิทัลแพลตฟอร์มอีโคโนมีเข้ามาก็อยากจะเรียนว่าเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับทางรัฐบาลก็ได้มีการอนุมัตินะครับเรื่องเขาเรียกว่า G Token นะครับทุกคนก็ถามว่าคืออะไรอันนี้ก็เป็นช่องทางนะครับเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งในการที่ให้ท่านลงทุนแทนการเก็บเงินในธนาคารท่านสามารถจะลง G Token นี้และได้ผลตอบแทนเป็นอัตราดอกเบี้ยในจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ท่านจะซื้อ 1,000 บาท500 บาทได้หมดเลยครับท่านสามารถที่จำหน่ายได้รวดเร็วนะครับผ่านกลไกของตลาดที่มีอยู่นะครับมีความรวดเร็วเพราะนั้นเราก็จะสามารถเป็นช่องทางของการที่จะเชื่อมต่อกับโลกใบนี้ด้วยเมื่อเป็นตลาดในประเทศได้ก็เชื่อมต่อตลาดประเทศได้เพราะนั้นสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่หลายๆอย่างที่รัฐบาลจะต้องทำนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าจากนี้ไปนะครับเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ใน1 ปี2 ปีแต่ถ้าเรารู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ถูกต้องนะครับเศรษฐกิจมีความหวังดีแน่นอนนะครับดังนั้นผมยังเข้าใจมั่นใจว่านะครับสิ่งที่ท่านประธานจัดงานนะครับมุ่งหวังจะเห็นท่าน
มีการลงทุนมี wealth ที่ยืดหยุ่น resilient wealth นะครับผมเห็นด้วยครับว่าเรากำลังเดินไปสู่จุดนั้นสู่จุดของความสมดุลก็หวังว่านะครับทุกคนจะให้ความสนใจงานนี้แล้วก็เข้าใจถึงทิศทางที่ประเทศจะต้องไปนะครับมีความมั่นใจถ้าเราในประเทศเรามีความมั่นใจมีความสามัคคีเดินไปในทิศทางเดียวกันความเห็นต่างบ้างไม่เป็นไรนะครับเราจะประสบความสำเร็จและมีความสุขร่วมกันในประชากร67 ล้านคนครับขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ